มีเรื่องแก้แบบข้างนอกไม่มีวันจบที่อาจารย์พูดกันเพราะว่ามันเรียกว่าถ้าเราคุยกันแบบถ้าคนข้างนอกก็จะคุยกันอย่างนี้คุยว่ายังไงใครถูกใครผิดแล้วจะต้องยังไงแบบนั้นมันไม่มีวันจบที่จบมันต้องจบจากข้างในเพราะว่าถ้าทุกคนเหมือนต่างคนก็เหมือนกับเขาก็บอกกันมาว่าใครๆก็บอกเนี่ยอาจารย์เยอะแยะไปหมดเลยในหนังสือหลักสูตรการศึกษาอะไรต่างๆนานาเหมือนกับที่เราเคยเรียนรู้กันมาเด็กเราบอกว่าเนี่ยปฏิบัตินะต้องมีบริกรรมภาวนานะนั่งสมาธินะเยอะแยะไปหมดแต่ไม่มีใครรู้เลยว่าที่สุดต้องทำอย่างไรและวิธีพอเกิดขึ้นเกิดสภาวะตัวนี้ทำอย่างไรสมมุติว่าแต่ละคนเนี่ยสมมติเกิดเวลาคุณสุขเสมเนี่ยทำธุรกิจอาจารย์สอนหนังสือทุกคนต่างคนต่างทำธุรกิจคนที่สอนหนังสือเด็กนักเรียนเรียนหนังสืออยู่สมมติเกิดเขาเครียดพ่อแม่เกิดเครียดมีปัญหาไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามในเรื่องของเขาที่เขามีปัญหาเขาก็คิดว่าใหญ่โตในเมื่อใหญ่โตแล้วจะต้องทำยังไงอย่างที่อาจารย์นาทีบอกต้องหยุดแล้วหยุดยังไงบางคนนึกว่าหยุดเฮ้ยอย่าไปทำมันเลยทำงานมีปัญหาทิ้งมันไปเลยอาจารย์ก็บอกว่าโอ๊ยเราก็ไม่สอนหนังสือแล้วเด็กมีปัญหาครูตอนนี้คนเจ้าของกระทรวงศึกษาธิการหรือกระทรวงไหนก็ตามทุกคนโอ๊ยไม่เอาแล้วฉันไม่เอาแล้วต่างคนต่างบอกไม่เอาอันนั้นเขาเรียกปล่อยปละละเลยคำว่าปล่อยวางเนี่ยมันต้องปล่อยจากจิตภายในเมื่อจิตที่ทุกคนฝึกดีแล้วทุกคนก็จะเห็นตามความเป็นจริงว่าสิ่งใดควรทำก่อนสิ่งใดควรทำหลังและสิ่งใดไม่ควรทำมันจะเกิดจากปัญญาคือมีปัญญาคือมีความเห็นถูกต้องแล้วอะไรก็ตามที่ทำไปแล้วเป็นไปเพื่อประโยชน์อันนี้คือต้องอิงหลักไว้เลยเราวางหลักไว้เลยก็ได้เป็นไปเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ผู้สิ่งนั้นควรคิดแม้แต่คิดนะควรพูดและควรทำแต่ถ้าสิ่งใดพูดไปแล้วคิดไปแล้วทำไปแล้วไม่ได้เป็นไปเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ผู้เป็นไปเพื่อการขัดแย้งเป็นไปเพื่อการโต้เถียงสิ่งนั้นไม่ควรคิดไม่ควรพูดและไม่ควรทำฉะนั้นจิตที่ถูกฝึกดีแล้วเนี่ยเขาจะมีปัญญากับตัวเองเขาจะบอกว่าไหนบางคนก็บอกอันนี้ทำไม่ได้อ่ะอาจารย์อันนี้ทำไม่ได้นี่อาจารย์ก็บอกอ๋อนี่ไปทำแบบนี้นี่ทำแบบนี้อาจารย์ไม่ใช่พูดอย่างเดียวอาจารย์นี่ออกเหล็กเหรอนี่ทำแบบนี้นะเอาเหล็กไปต่อกันตัวเชื่อมมาที่ออกมาเสียบปั๊บเชื่อมตึ๊ดต้องปิดหน้ากากไปด้วยนะถ้าไม่ปิดหน้ากากอะไรเกิดขึ้นก็ตาก็เจ็บไปสิเห็นไหมเพราะอาจารย์ได้บอกไปแล้วบอกปัญหาให้ด้วยบอกปัญหาคืออะไรนี่ก็เรียกว่าตัวป้องกันให้เด็กด้วยว่าถ้าสมมติเกิดออกไปแล้วเสร็จปุ๊บไม่ปิดหน้ากากเหรอตาคุณเจ็บแน่นอนอะไรแค่นี้เองเหรอใช่ก็แค่นี้เหมือนกันอะไรก็ตามที่คนโบราณเขาบอกอีกแล้วบอกว่าเส้นผมบางของเขาอะไรแค่นี้เลยทุกคนรู้หมดแต่วิธีทำไม่รู้จะทำไงตอนนั้นมาบวชนั้นมาเป็นเจ้าของธุรกิจค้าขายรถยนต์ส่วนตัวพ่อแม่ทำมา10 ปีเดือนหนึ่งสมัยเมื่อ29 ปีเมื่อ29 ปีที่ผ่านมาเดือนหนึ่งนี่มาทำเฉพาะกำไรอยู่2-3 ล้านก็ถือว่าดีแล้วเด็กๆนะแค่เด็กๆอายุ20ไม่29 ปีที่แล้วฉะนั้นแล้วเสร็จพอทำไปเรื่อยๆเสร็จปุ๊บข้างในก็บอกว่าเจ็บพอบวชเสร็จปุ๊บอะไรเกิดขึ้นคนข้างนอกเขาบอกว่าอะไรพวกพ่อค้าธุรกิจเขาบอกเฮ้ยเนี่ยอย่าไปบวชเลยบ้านมาคบแต่คนสมมติว่าสมัยก่อนมา20หน่อยพักพวกกันมาเนี่ยอายุ40 50จะรุ่นพ่อหมดเลยไม่ง่ายพักพวกกันเพราะว่าเขาบอกว่าอย่าบวชเลยบวชก็ไม่ได้ไม่นานหรอกและสำคัญคืออะไรสำคัญคือคนข้างนอกบอกเห็นแก่ตัวบวชนี่แปลว่าเห็นแก่ตัวเพราะว่าอะไรหมอทิ้งลูกคนเล็กมาบวชตอนลูก2 ขวบคนกลาง4 ขวบคนโตตอนนี้คนโตอายุ27ประมาณก็ไม่ได้เจอหน้านานๆจะเจอทีอย่างลูกคนกลางเนี่ยไม่เคยเจอเลย10 ปีเต็มๆก็เขาก็อยู่ของเขาใครก็อยู่ของใครแต่สำคัญคือพอโตขึ้นมาพอทำบทเสร็จแล้วมาก็ให้ทำมานี่ไงสิ่งที่ให้ที่สุดก็คือทำมาไม่ได้ให้อย่างอื่นฉะนั้นแต่คนข้างนอกเขาบอกว่าเห็นแก่ตัวนี่ไงอะไรคือเห็นแก่ตัวอะไรคือเห็นแก่ตัวนั่นมาถึงบอกว่าที่สุดแล้วทำไมต้องนึกถึงแต่ผู้อื่นก่อนเพราะว่าถ้าเมื่อนึกถึงแต่ตัวเองมันไม่มีวันจบลูกเราพ่อแม่เราสามีภรรยาเราครอบครัวเราญาติเราโอ้โหมันเยอะแยะไปหมดแล้วถามบอกว่าจะให้เขามาคิดเห็นหรือฟังและหรือทำตามอย่างเราได้ครับแต่ประมาณนี้ที่ธุรกิจของอาจารย์สุทธิภาพพิชัยเมื่อกี้เห็น
ถ่ายรูปนี่ก็น้องชายมาเด็กผู้หญิงที่ผ่านมารับผู้สาวเขาก็บวชแม่ชี7 ปีแล้วก็สอนให้ทุกคนคือทิ้งไปเลยคือทิ้งธุรกิจคือไม่มีทายาทฉะนั้นสำคัญที่สุดพอเราเห็นจากข้างในแล้วมามองนะเรื่องนี้จะกลายเป็นเรื่องเล็กการปฏิรูปการศึกษาหรือจะปฏิรูปบ้านเมืองหรือจะปฏิรูปอะไรก็ตามมันต้องปฏิรูปจิตภายในก่อนฉะนั้นเมื่อถ้าทุกคนได้ฝึกจิตแล้วมาเรื่องถือว่าเป็นเรื่องเล็กมากและไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้นะเพราะแต่ละคนแต่ละท่านติดเก่งนะติดเก่งอย่างนั้นหมดแม้แต่เด็กตัวเล็กๆนะมาฟังเด็กปัจจุบันนี้นะเก่งเลยคำพูดคำจาแต่ละคำของเขานี่แบบไม่ธรรมดาเลยและเราจะสังเกตดีๆไหมว่าเด็กปัจจุบันทำไมมันเล่นเกมได้เร็วทำไมมันเล่นมือถือได้เร็วอาจารย์ว่าอาจารย์กับเด็กนักเรียนใครพิมพ์ได้เร็วกว่าเด็กแปลกปะแปลกไหมทั้งที่เขาไม่เคยเรียนนะไอ้กอขอกดเอกอาสพแต่เขาสามารถโอ้โหทำไมมันเร็วจังเลยอ่ะและใครที่รวยที่แบบที่สุดๆในโลกก็คือคนทำเกมคนคอมพิวเตอร์และเด็กปัจจุบันทำไมมันมีบุญวาสนาบารมีคนเขาก็มาบอกนิมนต์อาจารย์มาอาจารย์เปิดเรียนเนี่ยที่อยู่ผู้ทรงคุณวุฒิไปสุขศึกษาธิการแสดงท่านเกษียณมา5 ปีแล้วนิมนต์อาจารย์มาตลอดช่อง3 5 7 9 ITV จะสอนนิมนต์ตลอดบอกให้ไปตอบปัญหาเรื่องต่างๆนานาอย่างเด็กติดเกมก็แบบอาจารย์ทำไมเด็กที่ติดเกมเด็กติดเกมแล้วแก้ไขยังไงอาจารย์มาบอกว่าต้องมองอีกแบบถ้ามองแบบอาจารย์มาก็จะบอกว่าเด็กทุกวันนี้มันมีบุญวาสนาบารมีเด็กทุกวันนี้มันมีบุญวาสนาบารมีแต่ก่อนแล้วพ่อแม่ก็จะเอาความปลูกฝังของตัวเองไปลงที่เขานี่นะต้องอย่างนี้นะอย่างนี้นะพ่อแม่ไอ้นั่นมาก่อนนะโอ้อาบน้ำร้อนมาก่อนทีนี้มันไม่เหมือนกันนะแต่ทุกคนทุกวันนี้เวลามาสอนเด็กๆนะเด็กนักเรียนทุกคนรู้จิตทุกคนทำได้ตั้งแต่อนุบาลทุกคนรู้จิตมีกระแสได้แล้วที่ผ่านมาเห็นไหมพ่อแม่มีปัญหากันฝ่ายนี้เห็นไหมเด็กที่มาสอนเนี่ยป .4 ป .5 ป .6 เขาบอกกลับมาเขาบอกพ่อผมกับแม่ผมก็บอกฝ่ายนี้ทะเลาะกันผมก็บอกแม่ดูจิตไว้แม่ดูจิตพ่อดูจิตไว้พ่อแม่เขาหยุดทะเลาะกันเขากลับมาเขาบอกดีใจพ่อครับผมอยากจะบวชกันพ่อครับเด็กป .4 ป .5 ป .6 ไม่เจอว่าไงฉะนั้นนี่ไงสิ่งสำคัญที่สุดคือจิตของเด็กเนี่ยบริสุทธิ์อยู่แล้วอาจารย์ถึงสอนครูทุกคนอาจารย์มาบอกว่าอาจารย์เนี่ยเห็นใจครูทุกคนอาจารย์มาบอกเรื่องเด็กเรื่องเล็กถ้ามาอบรมครูเนี่ยผู้บริหารวัดไร่ขิงเนี่ยมาอบรมเป็นร้อยๆเรื่องฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดเรื่องเด็กเรื่องเล็กเพราะอะไรเพราะว่าอย่างโรงเรียนอนุราชประสิทธิ์มาทำโครงการก็ให้เลขาธิการสภาการศึกษาได้ดำเนินจัดการวันนี้ทำโครงการนำร่องอาจารย์ผลเรียนเป็นคนจัดการแล้วก็1ครูทุกคนครูนะทุกคนต้องปฏิบัติพอครูทุกคนปฏิบัติหน้าเสาธงครูสอนดูจิตเด็กนักเรียนจะไหว้พระสวดมนต์อะไรเสร็จเรียบร้อยเสร็จทุกคนดูจิตถึงศาสนาไหนก็คนดูจิตว่าพระเจ้าเหรอพระเจ้าอยู่ที่จิตพระอัลเลาะห์อยู่ที่จิตไม่เกี่ยวกับใครทั้งสิ้นหน้าเสาธงดูจิต3 นาทีทุกคนดูจิตเสร็จแผ่เมตตาก็แผ่เมตตาให้พ่อแม่พี่น้องขอให้เป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าและพระบรมสารีริกธาตุก็แผ่จากจิตภายในก่อนเข้าเรียนดูจิต3 นาทีพอจากห้องเรียนดูจิต3 นาทีคือปรับกระบวนการเข้าสู่บทเรียนใหม่ทำไมถึงต้องปรับเพราะอะไรเพราะว่าไอ้ตัวความคิดตัวนี้มันเยอะเพราะเราสมัยก่อนเราถูกสอนให้จำที่สมองและปัจจุบันมาสอนนักธุรกิจที่เห็นนี่คือ1เครียดผ่าสมองเส้นเลือดติดตันผ่าสมองแป๊บนึงตายก็มาไปเยี่ยมโรงพยาบาลหมดแพทย์กรมการแพทย์เนี่ยมาสอนทั่วประเทศกรมการแพทย์2 ปีเต็มๆทำโครงการให้การในบ้านมันก็สอน2-3 ปีฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดพอเราได้ดูจิตเรื่องอื่นทำไมถึงบอกว่าเป็นเรื่องเล็กเพราะอะไรเพราะข้างในเราสบายเลยนะว่ายังไงอ่ะว่าอย่างนี้ยังไงคือคนเก่งแบบไหนเขาก็จะออกมาเขาพลังของเขาจะออกมาโดยอัตโนมัติและสำคัญคือเมตตาของเขาจะออกมาคนไทยทุกคนมันมาเชื่อได้ทุกคนเนี่ยมีปัญญาและมีเมตตาเป็นของตัวเองอยู่แล้วเหมือนที่อาจารย์ทำอยู่ทุกวันนี้อาจารย์แค่พูดกัน2 คนทำยังไงดีอ่ะทำไมถึงพูดคำนี้ออกได้ถ้าอาจารย์ไม่มีเมตตาจากข้างในอาจารย์ไม่พูดคำนี้ออกมาเพราะอาจารย์รู้ถึงปัญหาข้างนอกเรียกปัญหาข้างนอกเรียกว่าปัญหาแต่จริงๆมันไม่ได้เรียกว่าปัญหามันเป็นเหตุแห่งที่ทุกคนมองให้เห็นทุกข์และทำยังไงดีที่จะดับทุกข์ได้กันนะจะดับทุกข์ได้พ
ราะอาจารย์มีเมตตาอาจารย์ถึงคิดโครงการนี้ขึ้นมานะถามจริงๆว่าอาจารย์มีเวลาไหมไม่มีน้อยเลยนะอาจารย์มีเวลาไหมทุกคนไม่มีเวลาหรอกมีเจ้าของที่นู่นปัจจินี่ก็เจ้าของโยคะคุณหมอปุเป้มีโยคะแบบประเทศไทยดังแบบโลกตามมาตลอดเพราะว่าเขาก็ได้ทุนไปเรียนอเมริกาเขาบอกว่าไม่ไปดีกว่าตามอาจารย์แพทย์2 ปริญญาแพทย์หญิงด้วยทันตแพทย์ที่สุดเขาต้องมาเผยแผ่ธรรมะเพราะอะไรเพราะว่าที่สุดเขาก็เห็นมาข้างนอกมาเยอะแล้วเขาเห็นมาข้างนอกมาเยอะฉะนั้นที่สุดแล้วเราต้องการทุกคนต่างเห็นไหมจะมีปัญญาด้วยมีเมตตาด้วยต้องทำไงอยากจะเนี่ยนะอยากจะและต้องการที่ทำยังไงดีที่จะช่วยคนได้ไม่ว่าเด็กเล็กผู้ใหญ่คนแก่ปัญหาก็มีคนนั้นก็มีคนนี้ก็มีคนนี้ก็มีแต่เหตุการณ์มันก็เป็นเหตุการณ์ของเขาอยู่อย่างนั้นแต่เรามีหน้าที่ก็เดินไปเรื่อยทุกคนดูจิตนั้นมาไปไหนดูจิตนะดูจิตเด็กเล็กผู้ใหญ่คนแก่มาสอนจิตถ้าเมื่อไหร่ถ้าทุกคนอย่างเวลาอย่างอาจารย์เห็นมนต์มาไปสอนที่ราชภัฏที่ฉะเชิงเทราเด็ก 4,500 คนตอนเช้า 1,500 คนตอนบ่ายตอนเย็น 1,500 คนตอนเช้าอบรม 1,500 คนแล้วผลกลับมาคือเด็ก 4,000 คนเนี่ยเขาตอนครูที่ไม่เคยได้ปฏิบัติไม่ได้เข้ามาปฏิบัติเด็กทุกคนบอกว่าเฮ้ยดูจิตยังดูจิตยังครูคนที่เข้ามาปฏิบัตินี่ดูจิตยังดูจิตอะไรเหรอดูจิต 4,000 กว่าคนแค่วันกว่าสามารถทำได้ผลตอบรับกลับมาคณะบดีบอกว่ามีด้วยเหรอเนี่ยไม่เคยเจอมาก่อนเพราะว่าสอนให้ทำได้ไม่ใช่สอนให้ท่องนะไม่ต้องท่องไม่ต้องบริกรรมและสำคัญคือเอาไปใช้ได้ตลอดชีวิตและไปใช้บูรณาการได้กับชีวิตประจำวันไม่ว่าจะยืนเดินนั่งนอนกินข้าวเหมือนฟังอยู่อาจารย์ฟังอยู่เพราะเสียงอาตมาเนี่ยเอาไปไม่ได้อาจารย์เอาไปแต่ตาอาจารย์มองอยู่แต่ความรู้สึกที่การและที่ให้หงายมือแต่ก่อนเราฟังเราจะต้องตั้งใจฟังอาจารย์จะสอนว่าไม่ต้องตั้งใจฟังให้ตั้งจิตฟังเพราะตั้งใจฟังเด็กปัจจุบันตั้งใจฟังพ่อแม่หมดเลยครับแล้วก็เถียงครับแล้วก็ไม่ทำฟังครูครับเครียดครับแล้วก็ตั้งใจฟังเสร็จก็เครียดพอเครียดเสร็จเก็บไปตรงนี้แต่ที่มาบอกให้ตั้งจิตฟังคือสูตรความรู้สึกเราเป็นที่การพอตั้งจิตฟังที่หัวก็โล่งโปร่งสบายก็เห็นตามความเป็นจริงปัญญาเกิดขึ้นพ่อแม่พูดให้เราฟังปุ๊บครับแม่ครับพ่อกราบขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับครูขอบคุณครับอาจารย์นี่ไงเพราะอะไรเพราะออกจากจิตที่ฝึกดีแล้วว่าครูสอนพ่อแม่สอนเขาจะไม่บอกว่าความคิดมันบอกโดนว่าอีกแล้วโดนด่าอีกแล้วตัวนี้จะไม่เกิดขึ้นเพราะมีปัญญากำกับจากจิตที่ฝึกดีแล้วบอกว่าต้องฝึกตลอดหรือเปล่าต้องฝึกตลอดชีวิตเพราะที่สุดร่างกายที่เราเอาไม่ได้ทรัพย์สินเงินทองเอาไปไม่ได้เอาแต่จิตที่ฝึกดีแล้วมาทั้งหมดต้องทิ้งไว้ในโลกนี้หมดทิ้งไว้ในโลกนี้หมดฉะนั้นเมื่อไหร่ที่เราได้ดูจิตตาเรามองอยู่ใจเราหมายดูจิตใจเราหมายตาเรามองอยู่ปกตินะเราแค่สัก2 นาทีนะสูดลมหายใจยาวนั่งพิงสบายๆก่อนความรู้สึกลงที่การบริเวณปีกค่อยๆหลับตาช้าๆหลับตาแป๊บนึงกลางบริเวณปีกรู้สึกไว้ที่มือจะมีกระแสลมกลางอกรู้สึกไว้ความคิดก็อยู่ส่วนความคิดจิตก็อยู่ส่วนจิตเราไปห้ามความคิดห้ามไม่ได้สัมผัสความรู้สึกกลางอกไปเรื่อยๆเมื่อมีกุศลในการปฏิบัติแล้วตั้งจิตกลางอกโดยไม่ต้องออกเสียงแผ่เมตตาไปไม่มีประมาณจากการอกแผ่ไปที่มือแผ่ออกไปทั่วตัวแผ่ออกไปรอบบริเวณห้องโดยมีท่านศาสตราจารย์ระพีสาคริเป็นประธานแผ่ออกไปทั่วบริเวณมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ออกไปทั่วจังหวัดทั่วประเทศโดยมีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของพวกเราทรงเป็นประมุขผู้ทรงครองแผ่นดินโดยธรรมก็เป็นสุดแห่งมหาชนชาวสยามขอพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของพวกเราทรงพระเจริญยิ่งยืนนานสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามราชกุมารขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานและพระบรมสารีริกธาตุทุกพระองค์ให้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงและสมบูรณ์ให้ทรงเป็นมิ่งขวัญแก่ปวงชนชาวไทยตลอดกาลแผ่ออกไปทั่วโลกทั่วจักรวาลอันไม่มีประมาณ
สัมผัสความรู้สึกกลางอกไปเรื่อยๆมันจะเบาบ้างแรงบ้างว่างบ้างรู้สึกไปไม่ต้องยุ่งกับที่สมองแค่น้อมความรู้สึกลงที่กลางอกนึกถึงพ่อให้พ่อมีความสุขให้พ่อมีความสุขให้แม่มีความสุขให้แม่มีความสุขพี่น้องญาติสนิทที่รักครูบาอาจารย์ทั้งหลายสมเด็จพระบรมราชชนกสมเด็จพระศรีนครินทราธิราชชนนีสมเด็จย่าของเราพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราชสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถแม่ของแผ่นดินสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามบรมราชกุมารีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์พระองค์เจ้าที่บังกรสิริโชติพระเจ้าหลานเธอทุกพระองค์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้าตรียานวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนาถสมเด็จพระเจ้าพระกิติเธอเจ้าฟ้าพิชรัตน์ราชสุดาสิริโสภาพบูรพมหากษัตริย์พระองค์ที่ทรงปกปักรักษาแผ่นดินไทยในวันให้พวกเราได้มีที่อยู่ที่อาศัยจวบจนถึงวันนี้ท้าวลงดินพระจุลโลกบาลทั้งหลายพระแม่ธรณีพระแม่คงคาพระพายพระพิมพระแม่โกศลอยากคนทันหน้าความสุขในรูปอนุโมทนาบุญทนาส่วนในการทำบูรพมหากษัตริย์พระองค์ที่ทรงปกปักรักษาแผ่นดินไทยในวันให้พวกเราได้อยู่ที่อยู่ที่อาศัยจวบจนถึงวันภายในจะสงบไปนิ่งก็รู้สึกในความนิ่งไปสงบก็รู้สึกในความสงบไปสัมผัสคลื่นกระแสความสงบแต่ในความสงบเสียงก็ได้ยินแต่ข้างในสงบอยู่ไม่เกี่ยวกันชื่อว่าเสียงสักแต่ว่าเสียงได้ยินสักแต่ว่าได้ยินเพราะจิตที่ฝึกดีแล้วนี่แหละย่อมนำความสุขมาสุขอื่นเสมอด้วยความสงบที่เป็นไม่มีสัมผัสความสุขกลางบริเวณนี้ฉะนั้นมหาสติปัฏฐานสิบอริยมรรคมีองค์แปดทางสายเอกมีทางเดียวเท่านั้นถ้ามีหลายทางนั้นเป็นสัตธรรมปฏิรูปสัตธรรมปฏิรูปจะทำให้พระสัตธรรมที่แท้จริงเสื่อมหรืออันตรธานหายไปเมื่อไรที่เราตามรักษาจิตไม่ทุกขณะ7 วัน 7 เดือน 7 ปีสามารถสำเร็จเป็นพระอรหันต์ได้ถ้ายังมีสัญญาณเหลืออยู่จะได้เป็นพระอนาคามีในที่สุดสัมผัสความรู้สึกกลางอกเป็นคลื่นกระแสจุดจะเบาบ้างแรงบ้างว่างบ้างรู้สึกไหวไม่ต้องยุ่งกับลมหายใจแค่น้อมความรู้สึกลงที่กลางอกอย่างเดียวสบายๆแค่เราน้อมความรู้สึกลงที่กลางอกสบายๆไม่ต้องยุ่งกับที่ลมหายใจแต่ความรู้สึกจะอยู่ที่กลางอกลมหายใจเขาก็หายใจของเขาไม่ต้องไปกั้นลมหายใจสัมผัสความรู้สึกกลางอกไว้ก่อนจะลืมตาทุกครั้งตั้งจิตกลางหน้าอกมองกลางตั้งจิตกลางหน้าอกมองกลางสมมติเกิดมีเวลามีคนมาเรียกเราไม่รีบลืมตาวิธีการลืมตาทุกครั้งแม้แต่สงบอยู่ก็ไม่รีบลืมตาวิธีการลืมตาตั้งจิตกลางหน้าอกกลางค่อยๆสูดลมหายใจยาวผ่อนความรู้สึกลงมาที่กลางอกบริเวณปีช้าๆสูดลมหายใจยาวอีกครั้งหนึ่งผ่อนความรู้สึกลงที่กลางอกบริเวณปีช้าๆสูดลมหายใจยาวอีกครั้งหนึ่งด้วยความสดชื่นผ่อนความรู้สึกลงที่กลางอกพร้อมกับค่อยๆลืมตาและทอดตาต่ำสักครู่เวลาทอดตาต่ำน้อมความรู้สึกลงมาที่กลางอกไว้แป๊บนึงสังเกตความรู้สึกกลางอกไว้แป๊บนึงทอดตาต่ำแล้วรู้สึกเป็นกลางอกไว้สังเกตไม่ต้องยุ่งกับที่สมองนะแค่น้อมความรู้สึกลงที่กลางอกที่หัวจะโล่งโปร่งเบาสบายเหมือนเรานิ่งไปพักหนึ่งเหมือนสงบไปพักหนึ่งสัมผัสความรู้สึกกลางอกไว้คราวนี้ตั้งแต่นี้ต่อไปเราจะอยู่ที่ไหนจะทำอะไรตามรักษาจิตไปทุกขณะส่วนลมหายใจยาวอีกครั้งหนึ่งครั้งสุดท้ายด้วยความสดชื่นผ่อนความรู้สึกลงมาที่กลางอกพร้อมกับค่อยๆลืมตาสบายๆจะสังเกตนะตั้งแต่นี้ต่อไปจะยืนเดินนั่งนอนตามองอยู่ความรู้สึกอยู่ที่กลางอกเบาบ้างแรงบ้างบางทีว่างบ้างบางทีจิตที่กลางอกมันจะหายไปหรือมันว่างหรือมันเต้นเบาๆเหมือนไม่รู้สึกเลยก็ไม่เป็นไรนี่ก็เรียกว่าจิตก็อยู่สุดจิตเพราะว่าจิตเนี่ยเขาไม่เที่ยงโดยตัวของเองแม้แต่จิตตัวเขาเองเขาก็ไม่เที่ยงโดยตัวของเองก็เรียกว่ายกจิตขึ้นสู่พระไตรลักษณ์พระไตรลักษณ์แปลว่าอะไรไม่ใช่พระไตรลักษณ์ในหนังสือพระไตรลักษณ์คือเห็นจิตเกิดดับเมื่อเห็นการเกิดดับที่กลางอกเลยตัวจิตเนี่ยมันเกิดดับปุ๊บที่กลางอกพอจิตเกิดดับไปเรื่อยๆมันเบาบ้างแรงบ้างที่มันหายไปเพราะอะไรตอนนั้นจิตภายในตัวเนี้ยเขาจะเข้าสู่ภวังค์พ
ภวังค์คือภพของจิตเป็นที่พักของจิตของเขาพอเขานี่เข้าสู่ภวังค์ไปเรื่อยๆเนืองๆตัวจิตตัวนี้มันจะมีกำลังเพราะมันมีปัญญากำกับมันมีความรู้สึกภายในพอมีความรู้สึกภายในตัวจิตตัวนี้มันจะเป็นเกาะกำบังเพราะอะไรพอจิตตัวนี้เมื่อมันรู้สึกไปเรื่อยมันเราเจออารมณ์ต่างๆความคิดสัญญาความจำได้หรือรู้ต่างๆพอมันวิ่งมาปุ๊บพอความรู้สึกปุ๊บมันเกิดขึ้นแล้วมันดับไปเลยทันทีไม่ใช่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะถ้าเกิดตั้งอยู่แปลว่าอะไรเจออารมณ์ต่างๆมีคนว่าเราปุ๊บอารมณ์ตัวนี้วิ่งมาครอบงำจิตแล้วมันก็เลยปรุงแต่งโอ้เขาว่าเขาอย่างนู้นอย่างนี้ปัญหามันก็เกิดขึ้นตามแต่เมื่อไหร่ถ้าเห็นการเกิดดับคือปุ๊บปัญญาตัวนี้มันเกิดดับจิตตัวนี้เมื่อเรารู้สึกเรื่อยอารมณ์ต่างๆสัญญาความจำได้หมายรู้เรื่องราวต่างๆมันเกิดขึ้นเดี๋ยวมันก็ดับไปทั้งพอใจไม่พอใจยินดีเฉยๆเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปแต่เห็นมันอยู่แต่ข้างในเนี่ยไม่หมายมั่นไม่ใช่ข้างนอกไม่หมายมั่นฉะนั้นเวลาทำงานจึงต้องมีอาตาปีมีความเพียรด้วยไม่ใช่บอกว่าปล่อยให้เราปล่อยวางแล้วไม่ยุ่งกับใครนี่ก็เลยปล่อยปละละเลยคนเรื่องนั้นเหมือนอาจารย์เนี่ยที่มายุ่งกับคนนู้นคนนี้เพราะอะไรที่มันชุมนุมอยากจะยุ่งกับคนนี้นี่ก็เรื่องไม่ได้ปล่อยปละละเลยนี่ก็เรื่องปล่อยจากข้างในแต่ปัญญาข้างในนี่เรื่องอย่างอีกนิดหนึ่งคือถ้าอาจารย์แค่กลับรู้สึกข้างในอาจารย์จะรู้เฮ้ยอ๋อคันนี้รู้แล้วคันนี้ใช้งานเลยไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้เลยเพราะว่าข้างในนี่เรื่องไม่ได้ปล่อยปละละเลยแต่ไม่เข้าใจว่าทำไมคนเขาฟังกันไม่รู้เรื่องแม้แต่ภาษาไทยยังคุยกันไม่รู้เรื่องใช่ไหมฉะนั้นเมื่อไหร่ที่เรากลับมาดูจิตปุ๊บอ๋อคนนี้เขาก็เป็นของเขาแต่เขาทำอะไรได้คนนี้ก็เป็นของเขาอ๋อแต่เขาทำอะไรได้คนนี้ก็เก่งอย่างนี้คนนี้ก็เก่งนี้คนนี้เก่งทำอะไรได้ฉะนั้นปัญญาตัวนี้มันจะเกิดจากข้างในมันจะเป็นการปล่อยวางโดยตัวของตัวเองแต่ไม่ได้ปล่อยปละละเลยเพราะก็มีความเพียรและฉะนั้นความเพียรตัวนี้ต้องเพียรตลอดทั้งกลางวันและกลางคืนคือตามรักษาจิตเองรู้สึกไปเรื่อยฟังอยู่พระเสียงธรรมาก็ผ่านมาผ่านไปไม่ได้เพราะที่สุดแล้วพอเรารู้สึกไปเรื่อยจิตตัวนี้มันเกิดการปุ๊บที่เรียกยกจิตขึ้นสู่ระดับเห็นอนิจจังคือความไม่เที่ยงเพราะตัวมันเองมันก็ไม่เที่ยงโดยตัวของมันเองทุกขังก็คือเพราะว่ามันไม่เที่ยงมันก็เลยเป็นทุกข์แต่ต้องทุกข์จากภายในอนัตตาคือไร้ตัวตนบางทีเรานั่งอยู่เนี่ยนั่งอยู่เขาบอกว่าวันนี้อาจารย์กลับไปบ้านอยู่ที่ไหนก็ตามอาจารย์นั่งกายมันอย่างเงี้ยบางทีนั่งอยู่ก็เรื่องของมันนะเพราะนี่เรียกว่ามันเป็นอนัตตาคือไร้ตัวตนไร้ตัวตนแปลว่าอะไรเมื่อนั่งอยู่บางทีนั่งอยู่เพื่อเก้าอี้เหมือนไม่ได้นั่งอยู่นี่ก็เลยมันไม่มีตัวตนเพราะจิตภายในเนี่ยก็จะดิ่งนิ่งลงทุกวันนี่ก็เลยเป็นสภาวะธรรมภายในชื่อว่าสัพเพธัมมานารังอภินิเวสายะสภาวะธรรมทั้งหลายทั้งปวงล้วนมีผลมาสภาวะธรรมนะไม่ใช่ธรรมข้างนอกนะไม่ใช่ธรรมภายนอกโอ้ธรรมชาตินี่เรื่องธรรมชาติข้างนอกธรรมชาติมันก็คือธรรมชาติของมันต้นไม้มันก็คือต้นไม้พอดีเราไปให้ความหมายกับมันชื่อนี้จึงเกิดขึ้นเมื่อจึงเกิดขึ้นเสร็จแต่พอเรากลับมาดูจิตภายในอ๋อมันก็เป็นของมันดีที่สุดมันก็เป็นของมันดีที่สุดมันก็เป็นของมันต้นไม้ที่สุดโอ้โหต้นนี้ต้นตรงโอ้โหเนี่ยมีราคามากมายมันก็ต้องถูกตัดโอ้โหไอ้ต้นนี้ไม่ตรงเลยบุดเบี้ยวต้นก็ใหญ่ปุ่มก็เยอะมันไม่ถูกตัดคนก็เข้าไปนอนพักได้นั่งพักได้อาศัยได้ฉันใดก็ฉันนั้นเหมือนกันพอเราได้ดูจิตเห็นการเกิดดับเมื่อเห็นการเกิดดับไปเรื่อยๆข้างในเขาจะปล่อยวางได้ด้วยตัวของเขาเองนี่เรื่องจะใช้จากปัญญา
มันมีทั้งมีทั้งไม่มีมีทั้งที่เป็นฐานได้นะครับเนี่ยมีทั้งที่มันเป็นสิ่งสมมติแล้วมันครอบงำก็ได้เหมือนกันนะครับผมเคยทำงานร่วมกับท่านเจ้าคุณพรหมทุกพรท่านเจ้าคุณทำอยู่ตอนนั้นจะสร้างวิไลสงฆ์แล้วก็พูดกับผมว่าอาจารย์อะไรบอกสอนเด็กต้องให้ปราชญ์สอนนะสอนผู้ใหญ่ใครสอนคนไหนนี่แสดงอะไรแสดงว่าที่ท่านพูดไปแล้วนะครับว่าเขามีอดีตมาที่ทุกคนมีอดีตแต่บางทีเราก็ไม่สนใจที่จะค้นหานะครับวันนี้คุยกับคนเขาบอกว่าก็ถามเขาดูว่าเรือน่ะมันวิ่งไปได้มันมีอะไรอยู่เขาตอบไม่ถูกงงไม่ตอบเลยนะครับความจริงผมก็ตอบมันมีหลักเสือที่นะครับมันจะไปเรื่อยๆเราก็เลยตัดออกรอบที่ว่านะครับต้องมีกัปตันที่มองเห็นทางไกลนะครับเรือเวลานี้วิ่งไปพากันอยู่ในสังคมท่านแทบจะทุรกายมันไม่มีทิศทางไม่มีเครื่องสื่อที่จะบอกนะครับไม่มีจุดฉะนั้นความผิดอดีตของพวกเรามีทุกคนเกิดมาก็มีไม่ใช่ไม่มีนะครับแต่เราไม่ได้สำนึกนี่เราเรียกว่าคนลืมตัวใช่ไหมครับโบราณว่าไงคนลืมตัวรู้ว่าลืมอีกนะครับนี่นะถ้าคนไม่ลืมตัวเขารู้แล้วที่ไหนก็ได้เราปฏิบัติของเราใช้ไปใช้ไม่ได้เนี่ยลองดูกับพื้นดินเขาบอกลองการดินกินการทรายก็มีความสุขนะครับแล้วมันจะขึ้นไหวอย่างที่เราพูดเมื่อกี้แยกลงไปเป็นงานมากเลยนะขึ้นได้แล้วก็สำนึกเขาเรียกจิตใต้สำนึกจิตเพื่อสำนึกของคนนะครับทำอะไรก็มีความสุขมากเลยไม่พูดคุยถามกันแล้วดีแต่ต่างกันบางคนเราเป็นสิ่งใหม่เช้าคืออยู่ต่อตามของกันนะครับมีพระที่เลี้ยงไว้ท่านเจ้าว่าจะให้พระที่เลี้ยงแต่พระที่เลี้ยงก็ต้องเล่นต้องหวยของอะไรก็ไปก็อยู่เดินเข้าไปในซอยที่อยู่หน้าที่กระดาษเห็นดอกไม้ก็บอกออกเลี้ยวในซอยอยู่เห็นขยะพลันเห็นน้ำบอกก็เลยติดขยะไม่มีเห็นเป็นเราดอกไม้มันก็ไม่ได้ออกมันมีกลิ่นเท่านั้นแหละเหม็นปอกหอมมันอยู่มันนี่แหละนี่การเขียนไปลงในหนังสือพิมพ์มีคน
หาที่วัดถามว่าบวชมากี่พรรษาอะไรจริงๆแล้วมันมาจากอดีตที่อยู่ในนี้นั่นเองที่ท่านผู้ใหญ่จะอะไรนะครับถูกหรือเปล่าสิโยคะก็จะมีประโยชน์เป็นอาจารย์นอกซานฟรานซิสโกไปปฏิบัติธรรมจากหลวงพ่อที่บ้านด้วยใครจะพูดอะไรกันเชิญค เรา รับ ร่วมจุดร่วมผู้ต้องติดก่อนจากนี้ก็ได้จากนี้ก็ได้นะแค่สื่อเด็กสังเสียโปรเจกต์ไม่โปรเจกต์ได้ไม่เป็นไรค่ะเสียงธรรมดาพอไหวนะคะแรกๆมาฟังนี่อาจจะมีดูงงนิดนึงแต่หลังจากที่ฟังมาทั้ง3 ท่านนะคะก็พอจะจับประเด็นได้ว่าสิ่งที่เริ่มวันนี้ที่อาจารย์เริ่มมาก็คือปรัชญาการศึกษาเหมือนกับว่าระหว่างทางเนี่ยได้บกพร่องลงไปอาจารย์ที่จบออกมาเนี่ยจะจบแต่ว่าท่องตำราโดยที่ไม่ได้เข้าใจถึงปรัชญาการศึกษาอย่างลึกซึ้งนะคะและอีกตัวหนึ่งเท่าที่เห็นนะคะคือการที่จะเลือกวิชาชีพเป็นความเป็นครูส่วนใหญ่ให้เอ็นทรานซ์ก็เอาไว้ตกท้ายอันดับสุดท้ายเพราะฉะนั้นเราก็จะได้แต่หางกะทิซึ่งไร้วิญญาณในความเป็นครูนะคะก็เรียนเพื่อให้จบปริญญาแต่ถามว่าเมื่อจบปริญญาแล้วเขาจะต้องอยู่ในโลกใบนี้ไม่ได้วิธีการสอนหรือว่าอะไรเนี่ยมันก็จะไม่เต็มหมดจะมีกักไว้เพราะไว้ติวรอบนะคะนั่นคือวิถีทางที่จะsurviveในชีวิตแต่ถามว่าอาจารย์จุดประเด็นตรงนี้นะคะทางธรรมะกับทางอาจารย์เนี่ยมันมีตัดจากปรัชญาซึ่งแทบจะไม่ต่างกันเลยคือมันเบสออนซึ่งกันและกันอาจารย์จะมีวิธียังไงคะที่จะimmerse ตรรกะของทั้ง2 อย่างในแนวปรัชญาเข้าไปอยู่ในเรียกอะไรคะสถาบันที่เขาผลิตครูออกมาซึ่งตรงนี้เนี่ยเห็นเลยว่าความบกพร่องตรงนี้เยอะจิตสำนึกในวิชาชีพหรือจรรยาบรรณเนี่ยในความเป็นครูเนี่ยน้อยลงไปทุกทีแล้วก็เด็กก็ไม่ได้ให้ความเคารพเนื่องจากครูเนี่ยไม่ได้เต็ม100หรือเต็ม90จะมีอะไรที่ให้เด็กเป็นวิทย์ไว้ที่เด็กโจมตีได้นี่ขอเรียนถามนิดนึงว่าจะมีวิธีไหนไหมคะก็วิธีที่ง่ายที่สุดก็เชิญที่หลวงพ่อมาลงสอนอาจารย์พวกนั้นที่ยากกว่านั้นก็คือผู้วางนโยบายนอร์เวย์เป็นประเทศที่มีการศึกษาเรื่องใกล้ๆกันนี่แหละอาจจะมีของแปลกแต่ผมถามปกติเลยปกติผมไม่พูดอยู่เลยผมเรื่องปิดมือถือผมเปิดแล้วผู้ที่เป็นครูก็ถามอะไรเขาคุยอะไรแต่ผมตอบอะไรตอบไปว่ายังไงนะครับมันไม่มีร่องรอยที่มันเป็นกรอบแบ่งโน่นแบ่งนี้นะทุกอย่างทุกสาระแหละนะครับอย่าให้มันมีกรอบได้ไหมนะผมรู้สึกนี้นะมันเป็นการสำหรับผมนะเพื่อนน้องครับธรรมะถ้ามีชีวิตบอกว่าความรักมีในโลกทำไมล่ะผมเป็นเด็กเนี่ยอายุ4-5 ขวบเนี่ยพ่อคนอื่นเลี้ยงไปอยู่เรียนกับคุยถังขยะเก็บเศษอาหารใส่ปากมันไม่จะเป็นเรื่องอะไรเลยนะมันอ่านมาได้เหรอรู้อะไรได้เยอะแยะเลยนะครับตอนนี้ชีวิตเราเรียกหน้าที่ประสบการณ์ชีวิตทั้งนั้นเลยที่ไม่จบไม่ได้เพราะมันจำแน่นด้วยเนี่ยนะครับตอน2 ขวบเนี่ยซึ่งเป็นพระบาทที่เป็นพระปกเกล้าทรงพระดำเนินพระบาทหน้าซอยหน้าบ้านที่ตรงวรจักรเนี่ยท่านทรงที่ดูที่วัดโอ่งนี้เนี่ยทำได้ครับแล้วก็
นีกลับออกสู่อีกด้านหนีมาคนเดียววิ่งตามทางรถไฟวนมาถึงว่าเสียใจเพราะเขาถูกแม่ดุน่าสงสารบางทีเราก็เอาใจตัวเองนะอยากได้โน่นได้นี่ไปด้วยเดียวนี่แหละแล้วพลังนี้ครับ มันขออนุญาตต่ออีกหน่อยไม่ทราบว่าเวลาเรามีถึงกี่โมง5 โมงก็2 นาทีขอตอบคำถามให้ก่อนประเทศนี้ก็เจริญแล้วทางด้านการศึกษานี่